เห็นหน้าโมกๆก็ชวนดูอาหารหรือชิมอาหารพี่น้องเช้านี้ก็คือตำน้ำพริกปลาพี่น้องตำน้ำพริกหนุ่มอ่ะพี่น้องใส่มะกอกก็ป้าโมกก็จะเอาพริกไปจี่นะพี่น้องน้ำพริกหนุ่มหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศหรือมะเขือส้มอ่ะพี่น้องเอาไปจี่แต่ว่ากระเทียมมาตำสดแต่ว่าไอ้สามอย่างนี้เอาไปจี่พี่น้องแล้วก็ใส่ของพี่มอครับใส่ของพี่มอเขาคือเมื่อก่อนจะหมกปลาร้าด้วยใช่ไหมตอนนี้ไม่หมกละใช้ของเขาใช้ของเขาใส่พี่น้องมันเขาจะโอเคพี่น้องเขาจะโอเคก็เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างเนาะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวตักให้ดูเนาะตักให้ดูว่านี่พี่น้องเห็นไหมจะเป็นเนี้ยนะพริกหนุ่มเพื่อนใช้พริกหนุ่มพี่น้องแล้วใส่มะกอกพี่น้องมันสุดยอดเลยล่ะมันสุดยอดเลยสุดยอดของน้ำพริกแท้หนุ่มอ่ะพี่น้องน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มก็คือว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปนั่นแหละพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเนี่ยใส่มะกอกไปด้วยพี่น้องใส่มะกอกป่าพี่น้องเห็นไหมคุณดูสีดูสีพี่น้องนะชวนกินนะคะพี่น้องน้ำพริกปลาร้าพี่น้องน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกหนุ่มนะพี่น้องน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่มะกอกลงไปพี่น้องใส่มะกอกใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้องโอ้ยสุดยอดแล้วเนี่ยพี่น้องนะให้ดูหน้าตากับข้าวเช้าของแม่เช้านี้นะพี่น้องแล้วมีอันนี้ทอดๆพี่น้องสีของแอมพี่น้องปลาทอดปลาหมึกทอดพี่น้องของแอมของแอมแล้วมีอีกอย่างนึงพี่น้องก็เพิ่งไปนึ่งมาพี่น้องเห็นไหมนึ่งมาก็ต้องให้สีเป็นแบบนี้หน่อยเขาจะกินได้กันต้องให้นิ่มๆพี่น้องแต่ละคนเนี่ยแม่ก็เนี่ยฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะนึ่งพี่น้องเรียกว่าอะไรอ่ะกะหล่ำปีนะพี่น้องกะหล่ำปีมะเขือเจ้าพญาพี่น้องดอกกะหล่ำกับผักขี้หูดนะพี่น้องเขาจะแทบกินกันแทบทุกวันแอมนู่นแอมนี่พี่น้องจิ้มนู่นจิ้มนี่นี่แหละคือแอมอ่ะเนี่ยเป็นไงพี่น้องเอาละทีนี้ชวนพี่น้องกินนะคะพี่น้องนี่น้ำพริกหนุ่มหรือว่าน้ำพริกปลาร้าพี่น้องใส่มะกอกว้าวใส่มะกอกพี่น้องอันนี้ก็คือผักแอมพี่น้องคือผักแอมนะคะพี่น้องเนี่ยเนี่ยพวกนี้ถ้าเกิดมีน้ำพริกเนี่ยต้องมีแอมพี่น้องอย่างแม่เขาจะนึ่งคือป้าจะนึ่งให้เขาจะนึ่งให้แม่จะได้นิ่มพี่น้องจะได้นิ่มนะคะอันนี้คือผักแอมนะคะพี่น้องผักแอมน้ำพริกนะจ๊ะเอาละทีนี้ชวนกินเท่านี้กันนะคะพี่น้องชวนกินกับแม่ตอนเช้านะคะพี่น้องตอนนี้ก็ต้องมกตักตรงครกนี่มาก็ทำคลิปให้ดูเลยก็เดี๋ยวตรงนู้นคือตะวันมันแยงมาพี่น้องมันถ่ายไม่ได้ตอนนี้ตะวันมาตะวันแยงมาที่กินข้าวของแม่เขาอะมันก็จะเหมือนกับภาพเบอร์ๆพี่น้องภาพเบอร์นะคะพี่น้องโอเคนะคะชวนกินนะคะชวนกินข้าวกับแม่เด้อน้ำพริกจ้าน้ำพริกจ้า